ำเตือนวิดีโอ Rocket in Stranger House ทำมาเพื่อคนที่อยากฟังแนวเล่าเรื่องเท่านั้นหากผู้ชมคนไหนไม่ชอบฟังแนวสยองขวัญสามารถกดออกจากวิดีโอในหน้าที่แห่งนี้บางเสียงอาจทำให้ผู้ชมบางคนกลัวโปรดใช้วิจารณญาณเพราะวิดีโอนี้เป็นแนวบรรยายสยองขวัญนะครับขอบคุณครับ คืนวันนี้เป็นคืนวันฮาโลวีนเป็นวันที่ฝั่งชาวตะวันตกจัดขึ้นมาเพื่อฉลองวันปล่อยผีกันแต่ฉันจะไม่ได้มาเล่าเรื่องราวตำนานวันฮาโลวีนอะไรนั่นหรอกนะเพราะฉันกำลังจะเล่าเรื่องราวของเด็กทั้ง3 คนผู้ที่ทุกคนคิดว่าพวกเขาหายตัวไปแต่ใครจะไปรู้ล่ะว่าความจริงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ในคืนวันฮาโลวีนนั่นเองมีแก๊งเด็กทั้ง4 คนกำลังเดินเที่ยวเล่นอยู่บนถนนในท่ามกลางผู้คนที่แต่งตัวเป็นพวกพูดผีปีศาจหรือไม่ก็พวกเทพนิยายที่กำลังเดินไปและหลอกคนในบ้านบ้างหรือนอกบ้านบ้างฉันชอบตรงฉากจัมป์สแกร์นั้นมากเลยอะ ทำเอาฉันตั้งตัวไม่ทันแน่เสียงของเด็กหนุ่มที่ใส่ชุดโจรสลัดอวกาศที่ชื่อแจ็คได้เอ่ยพูดกับเพื่อนของเขาในแก๊งใช่ชอบมากเลยทำได้เหมือนจริงมากเสียงเด็กผู้หญิงที่ใส่ชุดแม่มดที่ชื่อเอมี่ได้ตอบแจ็คกลับพลางถือขนมถังไปและเดินไปอันนี้คุยอะไรกันอะแล้วช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าพวกเรากำลังจะไปไหนกันส่วนเสียงเด็กผู้ชายที่ใส่ชุดต้นไม้ปีศาจที่ใหญ่เกินตัวจนมองไม่เห็นทางชื่อเชร็กได้ทักถามเพื่อนของเขาไปพลางทรงตัวอยู่ในชุดครอสเพลย์ต้นไม้ปีศาจก็บอกไปแล้วไงพวกเรากำลังไปบ้านตุ๊กตาเชอรี่เบิร์ดเพื่อซื้อตุ๊กตาตัวใหม่ให้น้องชายฉันเดี๋ยวก่อนนะแล้วตุ๊กตาตัวก่อนที่น้องนายซื้อไปล่ะมันพังแล้วนะสิโดนเจ้าสปริงฆ่าไปเล่นจนมันขาดยับไปเลยอะฮะนี่บ้านนายเลี้ยงแรคคูนหรือหมาวะทำไมถึงได้โหดร้ายกับตุ๊กตาถึงแล้วเสียงเด็กผู้ชายในชุดตัวตลกที่ชื่อทอมน้องชายคนเล็กของแจ็คได้เอ่ยขึ้นพร้อมชี้ไปทางบ้านตุ๊กตาที่ดูแล้วเหมือนเป็นบ้านของคุณนายตระกูลร่ำรวยที่มีบ้านเป็นคฤหาสน์ใหญ่ๆเพียงแต่ไม่มีรั้วกับน้ำพุแต่จริงๆแล้วมันคือบ้านตุ๊กตาต่างหากล่ะทอมได้เดินเข้าไปในบ้านตุ๊กตาเพื่อเข้าไปเลือกซื้อตุ๊กตาผ้าโดยที่แจ็คและเอมี่พยายามถอดชุดครอสเพลย์ต้นไม้ปีศาจออกให้กับเทร็กเมื่อทอมได้เดินเข้าไปในร้านก็เจอผู้หญิงอายุ25ผมดำใส่ชุดเดรสสีแดงกำลังนั่งอยู่ที่โต๊ะแคชเชียร์ได้ทักขึ้นมาอย่างเป็นมิตรยินดีต้อนรับสู่บ้านตุ๊กตานะคะ เธอทักด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตรกับทอมข้างๆหญิงสาวมีเด็กผู้หญิงที่อายุรุ่นราวเดียวกับทอมกำลังนั่งกอดตุ๊กตาหมีของเธอด้วยใบหน้านิ่งของเธอทอมที่เห็นเธอก็ได้ทักทายเธอด้วยการโบกมือแต่เด็กผู้หญิงที่กอดตุ๊กตาหมีดูจะไม่ได้สนใจกับการทักทายของทอมเท่าไหร่นักเธอเพียงแค่จ้องมองเขาและหันกลับไปกอดตุ๊กตาหมีของเธอต่อทอมที่เห็นเธอไม่ได้ทักทายกลับก็ไม่ได้คิดอะไรเขาแค่ได้ไปเลือกตุ๊กตาที่อยากจะซื้อมาก็พอแล้วข้างในนั้นเต็มไปด้วยตุ๊กตาหลากหลายประเภทไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาผ้าตุ๊กตาไม้ตุ๊กตาพลาสติกทุกตัวที่เป็นของมือสองล้วนอยู่ที่บ้านตุ๊กตาเชอรี่เบิร์ดทั้งหมดในขณะที่ทอมกำลังมองหาตุ๊กตาผ้าอยู่นั้นเขาก็ต้องสะดุ้งเพราะมีอะไรบางอย่างมาแตะตัวที่หลังของเขาอย่างเบาๆ
ทอมตกใจมากและได้หันหลังมา เป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นเอง เธอทำเอาซะเด็กชายตกใจ เพราะเธอมาอยู่ข้างหลังเขาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน มองหาตุ๊กตาอยู่หรอ เธอถามด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา อ๋อ ใช่ ฉันมองหาตุ๊กตาผ้าที่ฉันอยากจะซื้ออยู่น่ะ เธอพอจะรู้ใช่ไหมว่ามันอยู่โซนไหน รู้สิ ตามให้ทันละ เธอตอบทอมพร้อมกับนำหน้าเขาไปที่โซนตุ๊กตาผ้า ทอมที่ได้เห็นโซนตุ๊กตาผ้าก็ต้องถึงกับตะลึงออกมาทันที เพราะที่ผ่านมาเขามักไปซื้อตุ๊กตาผ้าที่ร้านในห้างทั่วๆไป แต่ไม่เคยมาซื้อตุ๊กตาผ้าที่ร้านที่มีแต่ตุ๊กตามากมายขนาดนี้ เพราะนี่เป็นครั้งแรกของทอมที่ได้เข้ามาซื้อตุ๊กตาที่บ้านตุ๊กตาเชอร์รี่บลัดโหเยอะจังเลยอยากได้ตัวไหนก็เลือกได้เลยนะโอเคขอบคุณที่ช่วยฉันนะเธอโซเฟียฉันชื่อโซเฟียโซเฟียฉันชื่อทอมนะยินดีที่ได้รู้จักในขณะเดียวกันข้างนอกบ้านตุ๊กตาแจ็คและเอมมี่กำลังช่วยเทรคถอดชุดคอสเพลย์ต้นไม้ปีศาจพลางบ่นตามประสาเพื่อนที่เรื่องมากว่าทำไมต้องใส่ชุดที่ถอดยากมากๆมาใส่ในวันฮาโลวีนด้วยแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะมาบ่นเรื่องความเซ่อของเจ้าของชุดอย่างเดียวเพราะขึ้นชื่อว่าคืนนี้เป็นวันฮาโลวีนย่อมต้องมีการจัดเต็มรวมถึงความชอบของคนที่ต้องการแต่งตัวแบบจัดเต็มเช่นกันถอดนิดหน่อยสิฟ้ามันเจ็บเลยโอ้ยแล้วนายจะใส่ชุดที่มันถอดยากถอดเย็นออกมาทำไมเล่าเช็คก็คนมันอยากโชว์ชุดที่สร้างมาทำไมให้ใส่ชุดต้นไม้จะใส่อะไรใส่ชุดทางขยะมาเดินนะบ้าปะเนี่ยโอ้ยจะบ้าแต่กับนายซะจริงๆในขณะนั้นเองทอมได้ออกมาจากบ้านตุ๊กตาเชอร์รี่บลัดพร้อมกับถุงที่มีตุ๊กตาผ้าและได้ไปทางพวกเด็กทั้ง3คนที่กำลังถกเถียงกันเรื่องชุดคอสเพลย์พี่แจ๊คผมซื้อตุ๊กตาผ้าเรียบร้อยแล้วนะฮะซื้อมาแล้วสินะผมซื้อมาแล้วดีเลยฉันอยากกลับบ้านอยู่พอดีเริ่มง่วงขึ้นมาแล้วสินายล่ะง่วงยังผมว่าผมก็เริ่มรู้สึกง่วงขึ้นมาแล้วเหมือนกันฮะงั้นก็กลับบ้านกันเถอะแต่ก่อนที่ทั้งคู่จะเดินกลับแจ็คได้หันไปบอกลาเอมี่และเทรคและทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้านวันต่อมาในเวลาบ่าย4:30แจ็คได้นัดเอมี่และเทรคที่สวนสาธารณะเพื่อคุยธุระบางอย่างกันซึ่งธุระของพวกเขาก็คือเรื่องลูกบอลของทอมซึ่งมันก็ฟังดูไร้สาระมากๆเพราะธุระของพวกเขาคือลูกบอลของทอมแต่ยังไงซะในเมื่อแจ็คได้เปิดประเด็นคุยกันเรื่องลูกบอลของทอมก็ต้องยอมฟังสิ่งที่เขากำลังจะอธิบายให้เพื่อนทั้งสองของเขาฟังโอเคฉันรู้ว่ามันฟังดูไร้สาระและฉันเชื่อว่าพวกนายต้องบอกฉันว่ามันก็เป็นแค่ลูกบอลซื้อมาให้ใหม่ก็จบเรื่องแต่พวกลูกบอลลูกนั้นมันเป็นลูกบอลของเจ้าสปริงน้องชายฉันจะเก็บมันไว้อยู่ใกล้ๆตัวอยู่ทุกๆวันถ้าจะออกไปข้างนอกก็ต้องมีลูกบอลลูกนั้นอยู่ข้างตัวอยู่เป็นประจำทอมเคยบอกฉันนะว่าเวลาเขาอยู่กับลูกบอลของเจ้าสปริงจะรู้สึกเหมือนเขาอยู่กับทอมมาตลอดและทอมก็ไม่อยากให้มันจากเขาไปไหนอยากให้อยู่กับเขาไปตลอดแต่พอไม่มีลูกบอลของเจ้าสปริงก็เหมือนเจ้าสปริงไม่ได้อยู่กับเขาซึ่งเขาก็ทำมันหายตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้แต่เท่าที่น้องชายฉันจำความได้น้องฉันทำมันหล่นไว้ที่บ้านตุ๊กตาเชอร์รี่บลัดนั่นก็คือนายอยากให้พวกฉันไปเป็นเพื่อนนายเพื่อไปเอาลูกบอลใช่ไหมจะพูดงั้นก็ถูกนะและฉันก็หมายถึงวันนี้ด้วย
กลับไปที่บ้านหลังนั้นสินะถ้าให้ฉันเดา ก็อาจใช่ แล้วจะนัดกันที่บ้านของคุณเชอรี่เบิร์ดกี่โมงดีล่ะ 6 โมงเย็นเจอกันที่นั่น โอเคนะพวก โอเค ดูเหมือนต้องพกไฟฉายไปด้วยซะแล้วสิ และแล้วเด็กทั้ง3 คนก็ได้แยกย้ายกันกลับบ้าน เพื่อเตรียมตัวกลับไปที่บ้านตุ๊กตาของเชอรี่เบิร์ดอีกครั้ง แต่การตัดสินใจที่จะกลับไปในครั้งนี้ คือความผิดพลาดครั้งใหญ่ของแก๊งเด็กทั้ง3เพราะชีวิตของพวกเขากำลังถึงคาดในไม่ช้าเวลา 6 โมงเย็นเด็กทั้ง3ก็ได้มารวมตัวกันที่บ้านตุ๊กตาของเชอรี่เบิร์ดและทั้งหมดก็ได้เข้าไปข้างในภายในนั้นแตกต่างจากภายนอกอย่างสิ้นเชิงเพราะสภาพในบ้านตุ๊กตาเชอรี่เบิร์ดนั้นเต็มไปด้วยขี้ฝุ่นใยแมงมุมและซากปรักหักพังและผนังสีซีดซึ่งถ้าดูรวมๆแล้วเหมือนเข้ามาในบ้านผีสิงเพื่อมาล่าท้าผีไม่มีผิดแต่พวกเขาไม่ได้มาเพื่อล่าผีพวกเขามาตามหาลูกบอลของทอมต่างหากล่ะ บรรยากาศภายในบ้านตุ๊กตานี่คือเหมือนอยู่ในหนังอิดเลยอะ เทรคพูดด้วยน้ำเสียงที่ขนลุกพลางถือไฟฉายสอดส่องทั่วห้อง รอยขีดข่วนบนผนังนั่นเหมือนรอยของสัตว์เลยเอมี่พูดพลางถือโทรศัพท์ในโหมดไฟฉายส่องไปทางผนังแต่เรื่องพวกนั้นก็ไม่ได้สำคัญอะไรกับแจ็คนักจนกระทั่งแจ็คได้พบบางอย่างที่กลมๆอยู่บนพื้นเขาได้ก้มลงไปหยิบขึ้นมาดูว่ามันคืออะไรนายเจออะไรน่ะแจ็คใช่ลูกบอลของทอมหรือเปล่าเอมี่ถามด้วยความสงสัยเปล่าแต่เป็นแจ็คตอบพลางหันมาทางเอมี่พร้อมกับบางอย่างกลมๆในมือเขาลูกตาดิเอมี่ร้องอุทานด้วยความตกใจเพราะในมือที่แจ็คถืออยู่เป็นลูกตาของมนุษย์มันมาทำอะไรในบ้านตุ๊กตาเชอรี่เบิร์ดมีคนมาฆ่าตัวตายอยู่ที่นี่เหรอหรืออะไรเทรคที่เห็นเอมี่ตกใจกับอะไรสักอย่างก็ได้เดินมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นล่ะพวก ลูกตานะสิทิ้งลงพื้นไปเลยนะแจ็คเอมี่พูดด้วยน้ำเสียงที่หวาดกลัวแจ็คไม่รอช้าทิ้งลูกตาลงพื้นไปอย่างไม่ลังเลเขาเองก็รู้สึกขยะแขยงเมื่อได้หยิบลูกตาขึ้นมาดูเพราะเขานึกว่ามันคือลูกบอลของทอมฉันว่าพวกเราควรรีบออกไปจากที่นี่กันเถอะส่วนเรื่องลูกบอลของน้องชายนายก็ตัดใจจากมันเถอะนะแจ็คแต่ว่าเสียงปิดประตูได้เข้ามาขัดการสนทนาของเด็กทั้ง3อย่างดังซึ่งมันก็ทำให้เด็กทั้ง3ตกใจอย่างมากพวกเขาไม่รอช้ารีบวิ่งไปทางเสียงของประตูทางออกเชคที่วิ่งมาที่ประตูทางออกเป็นคนแรกก็ได้พยายามบิดเกียร์ประตูเพื่อเปิดมันแต่ปรากฏว่าประตูมันเปิดไม่ออกเชคพยายามบิดเกียร์อีกครั้งประตูก็ยังเปิดไม่ออกพวกประตูมันล็อกอะอะไรนะแทร็กนี่ไม่ตลกนะจริงด้วยไม่ตลกนะเฮ้ยดิฉันพูดจริงๆนะประตูมันล็อกจริงๆไม่ใช่ก็ลองเปิดดูสิเทร็กพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวทันใดนั้นเองก็มีเสียงรองเท้าผู้หญิงเดินมาแต่เสียงนั้นมันมาจากข้างบนชั้น2พวกเธอน่าจะรู้กันดีนะว่าไม่ควรแอบเข้ามาในบ้านคนอื่นโดยเฉพาะแอบเข้ามาตอนเย็นน่ะเจ้าของเสียงได้เอ่ยขึ้นเด็กทั้ง3ที่ได้ยินก็ได้ค่อยๆเงยขึ้นมาดูตามเสียงของเจ้าของบ้านตุ๊กตาปรากฏ
เป็นหญิงสาวชุดแดงสดในรูปแบบชุดยุคกลางกำลังยืนจ้องมองเด็กๆทั้งสามด้วยใบหน้าที่นิ่งเย็นและเยือกอยู่ที่ตรงระเบียงคุณนายเชอรี่เบลัดนั่นเองไหนๆพวกเธอก็ได้เข้ามาในบ้านฉันแล้วงั้นก็ขอให้สนุกกับการหาทางออกของพวกเธอละกันนะจ๊ะ เดี๋ยว คุณหมายความว่าไงว่าขอให้สนุกกับการหาทางออกนะ แจ็คตะโกนถามเชอรี่เบลัดด้วยความงงก็หมายถึงพวกเธอต้องหาทางออกกันเอาเองไงละจ๊ะ ฮะ เธอตอบด้วยน้ำเสียงที่เป็นมิตร พวกผมก็เจอทางออกแล้วนี่ไง ปล่อยพวกเราไปเลยนะ เทร็กตะโกนใส่คุณนายเชอรี่เบลัดด้วยความไม่พอใจแม้พวกเธอนี่นะถึงพวกเธอจะเจอทางออกแต่ไม่มีกุญแจก็ไม่ได้แปลว่าพวกเธอจะออกไปได้ง่ายๆหรอกนะจ๊ะ ฮะ คุณนายเชอรี่เบลัดพูดพร้อมทั้งเสยยิ้มที่มุมปากทำเอาเทร็กแจ็คเอมี่ต่างเจ็บใจกันมากงั้นก็แสดงว่าคุณก็จะให้พวกผมหากันเองสินะแจ็คถามด้วยน้ำเสียงที่สั่นกลัวกับคุณนายเชอรี่เบลัดใช่แล้วพ่อหนุ่มนั่นแหละคือสิ่งที่ฉันอยากให้พวกนายทำตามหากุญแจอ้อเกือบลืมบอกพวกเธอไปซะสนิทเลยพวกเธอต้องแยกย้ายกันหาเองนะมันจะดีกว่าถ้าให้ไปคนเดียวนะขอให้โชคดีจ้ะพูดจบเธอก็เดินจากไป เดี๋ยว พร้อมกับเสียงของเทร็กที่ได้ตะโกนถามตามไล่หลังเธอไป ทำไมไม่ให้ไปกันเป็นกลุ่มล่ะ เฮ้ยบาย นี่พวกเราต้องแยกกันหากุญแจทางใครทางมันจริงๆเหรอ คงจะเป็นแบบนั้น แต่ฉันไม่อยากให้พวกเราแยกกันน่ะถ้าเกิดพวกเธอแต่ละคนเป็นอะไรขึ้นมาใครจะอยู่ช่วยล่ะอย่างน้อยก็ขอให้ใครคนใดคนหนึ่งในกลุ่มเราเป็นคนรอดออกไปจากที่นี่ได้ละกันฮะเอมี่พูดพร้อมกับหันมาทางแจ็คพวกเราจะพยายามหาทางออกกันเองทางนี้ไม่ต้องห่วงและที่สำคัญพวกเราก็มีโทรศัพท์อยู่กับตัวถ้ามีปัญหาอะไรก็ติดต่อกันผ่านโทรศัพท์ไปเลยใช่แกจะเครียดไปทำไมวะ แค่หาไปก็จบเรื่องแล้วพวก แจ็คพูดพร้อมกับตบที่หลังแจ็คเบาๆถ้างั้นก็อย่าเป็นอะไรขึ้นมาระหว่างกลางทางล่ะสบายอยู่แล้วพวก เราไม่เป็นไรหรอกนะปะแยกย้ายกันตามหากุญแจกันเถิดแจ็คและทั้งหมดก็ได้แยกย้ายกันหากุญแจไปคนละทิศคนละทางกันด้านของเทร็กระหว่างที่เขากำลังเดินส่องไฟฉายหากุญแจกลางทางอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้มาจากฝั่งไหนของบ้านพอเขาได้ส่องไฟฉายมาทางเสียงนั้นก็ปรากฏเป็นอะไรสักอย่างทำเอาเทร็กเกือบจะตกใจเพราะตรงหน้าเขาคือเด็กผู้หญิงที่กำลังนั่งร้องไห้เพราะเสียใจกับอะไรสักอย่างหนูมาทำอะไรในบ้านร้างนี้น่ะรู้ใช่ไหมว่ามันไม่ปลอดภัยถ้ามาอยู่ที่นี่น่ะหนูมาตามหาตุ๊กตาหนูค่ะหนูไม่รู้ว่าหนูทำมันตกไว้ที่ไหนพี่ชายช่วยหาตุ๊กตาให้หนูหน่อยได้ไหมคะเธอพูดพร้อมกับน้ำเสียงที่สะอึกสะอื้นทำเอาเทร็กรู้สึกสงสารขึ้นมาทันทีและอาสาที่จะช่วยตามหาตุ๊กตาให้กับเด็กน้อยซึ่งในระหว่างที่เขากำลังตามหาตุ๊กตาให้เด็กอยู่นั้นเขาก็ได้ไปสะดุดตาที่ตุ๊กตาตัวหนึ่งมันเป็นตุ๊กตาหมีที่
ที่มีลักษณะที่เต็มไปด้วยรอยเย็บเต็มตัว หน้าตาน่ากลัวทำเอาเทรคต้องพูดกับตัวเองในใจเลยว่ามันใช่ตุ๊กตาของน้องเด็กผู้หญิงคนนั้นที่กำลังตามหาอยู่หรือเปล่าวะทำไมมันดูหน้าตาน่ากลัวแบบนี้วะแต่ด้วยความที่ไม่ได้คิดอะไรเขาก็ได้กลับไปหาเด็กผู้หญิงคนเดิมและยื่นตุ๊กตาหมีให้กับเธอพร้อมถามไปว่าน้องพี่ไปหาตุ๊กตาให้น้องแล้วนะแต่ที่พี่เจอเป็นตุ๊กตาตัวเนี้ยใช่ของเราไหมเด็กสาวค่อยๆเงยหน้าขึ้นมาพร้อมกับใบหน้าที่นิ่งเงียบมือเล็กๆค่อยๆเอื้อมมาทางตุ๊กตาอย่างช้าๆใช่ค่ะ ตัวนี้แหละค่ะ ทันใดนั้นเองมือของเด็กสาวก็ได้พุ่งมาคว้าแขนของเช็คอย่างรวดเร็วและเธอก็ได้ลากเช็คไปในความมืดเช็คเอมี่ช่วยด้วยช่วยด้วยอีกด้านของเอมี่ในขณะที่เธอกำลังตามหากุญแจเธอก็รู้สึกเหมือนเธอได้ยินเสียงของเทรคแต่นั่นก็เป็นเพียงแค่ความคิดของเธอเท่านั้นแต่เธอก็แอบหวังว่าเทรคจะไม่เป็นไรขณะที่เธอกำลังตามหากุญแจระหว่างทางสายตาของเธอก็สะดุดไปทางห้องน้ำเธอได้เดินเข้าไปในห้องน้ำและสำรวจภายในห้องว่ามีกุญแจอยู่ตรงไหนบ้างไหมไม่มีเลยแฮะ เธอพูดด้วยความผิดหวังและกำลังจะเดินออกจากห้องน้ำแต่พอเธอเดินออกไปตรงหน้าเธอก็เป็นห้องน้ำห้องเดิมแต่มีตุ๊กตาแมวที่อยู่บนพื้นกระเบื้องในห้องน้ำกำลังนั่งจ้องมองเธอพร้อมกับรอยยิ้มทำเอาเอมมี่รู้สึกไม่ถูกกับตุ๊กตาตัวนี้อย่างแปลกๆเธอได้รีบออกไปจากห้องน้ำทันทีแต่ก็ดันมาอยู่ในห้องน้ำห้องเดิมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมตอนเธอออกมาถึงมาโผล่อยู่ในห้องน้ำได้เธอพยายามที่จะทำยังไงก็ได้เพื่อออกไปจากห้องน้ำนรกนี่และอยู่ให้ห่างจากตุ๊กตาประหลาดที่เริ่มจะเข้ามาใกล้เธอเรื่อยๆพร้อมกับรอยยิ้มที่เริ่มฉีกกว้างเรื่อยๆจนกระทั่งเธอหยุดวิ่งขณะที่เธอกำลังพักจากการวิ่งเข้าออกจากห้องน้ำเธอก็ได้ค่อยๆมองมาที่ตุ๊กตาแมวที่อยู่ตรงหน้าใบหน้าของมันฉีกยิ้มได้กว้างมากจนเห็นฟันดวงตาของมันจากที่เป็นดวงตาแมวที่น่ารักกลับกลายเป็นดวงตาแมวที่เบิกโพลงเหมือนกำลังสะใจที่เห็นเธอหมดเรี่ยวแรงจากการวิ่งด้วยใบหน้าที่สยดสยองเอมมี่กลัวกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเธอมากพอเธอได้หยุดพักเธอก็ได้รีบวิ่งออกจากห้องน้ำทันทีแต่แล้วก็มีบางอย่างมาคว้าขาเธอเอาไว้ทำเอาเอมมี่ล้มลงไปกับพื้นเธอพยายามที่จะเตะบางอย่างให้ออกไปจากขาของเธอแต่สิ่งนั้นก็ได้ดึงเธอเข้ามาใกล้อย่างแรงทำเอาเธอถึงกับหงายหลังและแล้วเธอก็ได้เห็นใบหน้าของสิ่งนั้นตุ๊กตาแมวไม่สิไม่ใช่ตุ๊กตาแมวมันคือปีศาจแมวต่างหากล่ะมันจ้องมองเธอด้วยสายตาของปีศาจลากเธอเข้าไปในความมืดพร้อมกับเสียงร้องของเอมมี่ใครก็ได้ช่วยด้วยตัดกลับมาที่แจ็คที่ตอนนี้เหลือเพียงแค่เขาคนเดียวที่กำลังส่องไฟฉายตามหากุญแจเพียงแต่เขายังไม่รู้
ว่าเพื่อนทั้งสองของเขาได้ถูกลักพาตัวไป ในบ้านตุ๊กตาของคุณนายเชอร์รี่บลัดแจ็คได้เดินเข้ามาในห้องหนึ่งที่ภายในนั้นมีสภาพที่เละเทะและผุพังเป็นอย่างมาก ถามจริง คุณนายเชอรี่บลัดไม่คิดจะจ้างคนใช้มาช่วยทำความสะอาดบ้านหรือไง นี่ไม่ได้ทำความสะอาดบ้านมานานกี่ปีแล้วเนี่ย อยู่ในท่ามกลางดงฝุ่นได้ยังไง จมูกเป็นเครื่องดูดฝุ่นไปแล้วเหรอเฮ้อ แจ็คบ่นไปพลางตามหากุญแจภายในห้องไปจนกระทั่งเขาก็มาเจอกับกรอบรูปที่ในนั้นมีรูปภาพของเชอร์รี่บลัดที่กำลังนั่งยิ้มอยู่กับลูกสาวและสามีของเธอแต่ภาพสามีในกรอบรูปเหมือนถูกฉีกออกด้วยสาเหตุอะไรสักอย่างทันใดนั้นก็มีกลิ่นบางอย่างมาเตะจมูกแจ็คทำเอาแจ็คถึงกับต้องปิดปากและจมูกเพราะกลิ่นนั้นเป็นกลิ่นของศพซึ่งมันก็อยู่ในตู้เสื้อผ้าที่มีสภาพผุพังแจ็คได้ค่อยๆเอื้อมมือไปเปิดตู้เสื้อผ้าและสิ่งที่เขาพบก็ต้องถึงกับชะงัก เพราะตรงหน้าเขาคือมนุษย์ทั้ง5 คนที่อยู่ในสภาพรอยเย็บพร้อมกับกระดุมที่ดวงตาที่มีสัตว์จำพวกแมลงและหนอนกำลังแทะกินร่างของเด็กพวกนั้นที่ถูกอัดกันอยู่ในตู้เสื้อผ้าแจ็คทั้งกลัวและสะอิดสะเอียนกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเขามากยิ่งทำให้เขารู้ทันทีว่าคุณนายเชอร์รี่บลัดเธอทำตุ๊กตามนุษย์แจ็คขณะที่กำลังจะเดินออกจากตู้เสื้อผ้าเขาก็บังเอิญเห็นกุญแจซึ่งมันก็อยู่ในร่างของเด็กคนที่5แจ็คที่ไม่มีทางเลือกก็ได้รวบรวมความกล้าเดินเข้าไปที่ตู้เสื้อผ้าและค่อยๆเอามือของเขาแย่ลงไปในศพเพื่อล้วงไปเอากุญแจแจ็ครู้สึกขยะแขยงกับตัวเองมากที่ได้เอามือของเขาล้วงเข้าไปในศพที่มีสภาพเน่าเละแต่เพื่อที่จะออกไปจากที่นี่พร้อมกับเพื่อนเขาต้องทำมันถึงแม้มันจะต้องใช้วิธีนี้ก็ตามพอล้วงเอากุญแจขึ้นมาได้แจ็คก็ได้ใส่เกียร์หมาวิ่งออกจากห้องทันทีพร้อมกับโทรหาเพื่อนๆของเขาแต่ก็ไม่มีใครรับสายแจ็คเลยแจ็คได้โทรหาเพื่อนทั้งสองของเขาอีกครั้งรับทำไมไม่รับวะใครสักคนช่วยรับทีจนกระทั่งเขาได้ยินเสียงคนฮัมเพลงแจ็คเมื่อได้ยินก็ได้ค่อยๆเดินตามเสียงของคนฮัมเพลงอย่างช้าๆและเขาก็ได้มาหยุดอยู่ที่ห้องหนึ่งที่มีแสงสีแดงลอดออกมาแจ็คได้เดินมาส่องดูภายในห้องที่มีเสียงคนฮัมเพลงและภายในนั้นก็ทำเอาแจ็คตกใจเป็นอย่างมาก เพราะตรงหน้าของเขานั้นคือเอมมี่และเทร็กแต่พวกเขาไม่ได้อยู่ในสภาพของมนุษย์แต่อยู่ในสภาพของตุ๊กตาไร้วิญญาณและพวกเขาก็กำลังถูกเย็บโดยเจ้าของเสียงเพลงซึ่งเธอก็คือคุณนายเชอร์รี่บลัดและภายในห้องก็มีเด็กสาวกำลังเช็ดเลือดอยู่บนโต๊ะและแมวปีศาจที่กำลังกินตับไตไส้พุงของมนุษย์ในจานข้าวแมวอย่างอร่อยไม่เอมี่
จ็คทั้งกลัวและเศร้า เมื่อเห็นภาพตรงหน้าก็รู้ได้ทันทีว่า ทั้งเอมมี่และเทรคเพื่อนรักทั้งสองของเขาได้เสียชีวิตแล้ว ไม่ แต่ในขณะที่เขากำลังยืนอึ้งอยู่กับภาพตรงหน้า เขาไม่รู้ตัวเลยว่าแมวปีศาจมายืนขู่ฟ่ออยู่ตรงประตูที่แจ็คกำลังแอบมองมาแล้วเหรอเธอคงอยากเป็นตุ๊กตาเหมือนกับเพื่อนๆของเธออีกคนสินะแหมอยากเป็นตุ๊กตาถึงขั้นมาหาฉันถึงที่เลยนะจ๊ะพ่อหนุ่ม แจ็คไม่รอช้ารีบใส่เกียร์มาวิ่งออกจากหน้าห้องของคุณนายเชอรี่เบลดทันทีเขาได้วิ่งมาที่ประตูทางออกพร้อมกับกุญแจในมือและเมื่อวิ่งมาถึงประตูทางออกแจ็คก็ได้ใช้กุญแจเปิดที่บิดเกียร์ประตูแต่ประตูกลับเปิดไม่ออกอะไรกันทำไมถึงเปิดไม่ได้อะเปิดสิแจ็คพยายามที่จะใช้กุญแจเปิดประตูอีกครั้งแต่มันก็ไม่มีท่าทีที่จะออกเลยเพราะกุญแจที่เธอเอาไปไขกับประตูทางออกน่ะเป็นคนละดอกกับกุญแจดอกนี้ไงจ๊ะ แจ็คที่ได้ยินก็ได้ค่อยๆหันมาทางเจ้าของเสียงคุณนายเชอรี่เบลดหยิบกุญแจอีกดอกออกมาจากผมของเธอซึ่งมันคือกุญแจของจริงเธอเก็บมันอยู่กับตัวอยู่ตลอดเวลาไม่จริงนะคุณขี้โกงดิว้าแย่จังโดนจับได้ซะแล้วสิแต่ไม่เป็นไรไหนๆเธอก็แพ้แล้วมีอะไรจะสั่งเสียก่อนจะเป็นตุ๊กตาไหมจ๊ะคุณนายเชอรี่เบลดพูดพร้อมกับรอยยิ้มผมไม่อยากเป็นตุ๊กตาผมไม่อยากอยู่ที่นี่ผมไม่อยากตายผมอยากกลับบ้านผมไม่อยากเป็นตุ๊กตาได้โปรดไว้ชีวิตผมด้วยผมไม่อยากเป็นตุ๊กตาแหมน่าสงสารจังแต่กติกาก็คือกติกานะพ่อหนุ่มเธอแพ้แล้วฉะนั้นเป็นตุ๊กตาให้ฉันหน่อยนะ เธอพูดพร้อมกับเดินเข้ามาหาแจ็คในตอนที่แจ็คหมดเรี่ยวแรงที่จะวิ่งแจ็คทำได้เพียงอ้อนวอนขอร้องหญิงสาวชุดแดงแต่ก็ไม่มีท่าทีที่เธอจะเห็นใจเสียงร้องของเด็กหนุ่มเลยเธอจับแจ็คกดกับพื้นและเอากรรไกรที่ติดตัวเธอแทงกระหน่ำแจ็คอย่างบ้าคลั่งภายในห้องทำตุ๊กตาเชอรี่เบลดได้ทำการเอานุ่นยัดเข้าไปในร่างมนุษย์และบรรจงเย็บมันราวกับว่าเนื้อมนุษย์คือเนื้อผ้าชั้นดีที่เหมาะสำหรับการทำตุ๊กตาเด็กสาวที่อยู่ในห้องได้นำไส้มนุษย์มาผสมกับเนื้อหนูและได้นำไปเสิร์ฟให้แมวปีศาจกินส่วนเชอรี่เบลดเมื่อเธอสร้างตุ๊กตามนุษย์เสร็จแล้วก็ได้นำมันไปวางรวมกับตุ๊กตาทั้งสองมีสภาพเต็มไปด้วยรอยเย็บและกระดุมเธอมองดูพวกมันอย่างภาคภูมิใจกับความสามารถของเธอทำราวกับว่ามันคือรางวัลอันแสนวิเศษที่ได้สร้างมันขึ้นมาด้วยความสามารถของเธอเองสมบูรณ์แบบ
ต้องขอบคุณพวกเธอจริงๆนะ ที่ได้มาเป็นตุ๊กตา ให้กับบ้านฉัน